รู้ไหมครับว่ามันมี3ปัจจัยทางด้านร่างกายที่จะสามารถทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นลดอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองแล้วก็สามารถที่จะช่วยป้องกันความจำเสื่อมของเราได้ด้วยนะครับโดยที่สำคัญคือเราสามารถฝึกมันได้ทุกอย่างครับ3อย่างที่ว่าก็คือแรงบีบของมือหรือ grip strength ข้อที่2คือความเร็วในการเดินข้อที่3คือความสามารถของร่างกายในการดึงเอาออกซิเจนมาใช้หรือที่เราเรียกว่า VO2 max วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดในการฝึกแต่ละอย่างนะครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเองนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับผมขอเริ่มจากสิ่งที่ง่ายแล้วก็จะค่อยไปสิ่งที่ยากทีหลังนะครับโดยสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของแรงบีบมือหรือ grip strength นะครับหลายท่านอาจจะงงว่าแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็เรื่องของหลอดเลือดสมองหรือความจำอะไรด้วยนะครับต้องบอกว่า grip strength เนี่ยหรือแรงบีบมือมันเป็นตัวแทนของมวลกล้ามเนื้อทั้งร่างกายนะครับอย่างที่ทุกคนอาจจะเคยทราบมาก่อนว่าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมวลกล้ามเนื้อของเรามันหายไปนะครับโดยปกติแล้วประมาณอายุ30เนี่ยร่างกายของเราจะมีกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดแล้วหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆลดลงไปโดยประมาณ10ปีเนี่ยจะลดลง 8% นะครับทุกๆ10ปีดังนั้นเมื่อเราอายุประมาณสัก70ปีมวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก 70% ของทั้งหมดเท่าที่เราเคยมีนะครับแล้วรู้อะไรไหมครับว่าการที่เราจะควบคุมกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกล้ามเนื้อเราจะแบ่งเป็นเส้นใยหรือไฟเบอร์ต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับในการยกของอย่างหนึ่งหรือบีบมือให้แรงๆนะครับถ้าเราสามารถใช้ระบบประสาทเราสั่งการให้ทุกไฟเบอร์ของมือเรามันทำงานพร้อมกันได้แล้วล่ะก็เราจะได้แรงที่สูงที่สุดปัญหาอยู่ตรงนี้ครับไม่ใช่ทุกคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเท่ากันจะมีแรงบีบเหมือนกันนะครับการที่คนหนึ่งจะมีแรงบีบมากกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยถ้ามวลกล้ามเนื้อเท่ากันนะครับมันอยู่ที่สมองเขาสามารถสั่งการควบคุมให้ไฟเบอร์ต่างๆของกล้ามเนื้อทุกมัดมันทำงานพร้อมกันได้หรือไม่นะครับดังนั้นอันนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยกับสมองนะครับถ้าเรามีระบบประสาทที่แข็งแรงเราจะสามารถที่จะเค้นแรงกล้ามเนื้อออกมาได้มากที่สุดนะครับอันนั้นก็เป็นที่มาของว่าทำไม grip strength จึงเป็นตัวแทนของการที่เราสามารถที่จะมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นได้แล้วมันก็มีความเกี่ยวข้องกับความจำได้อีกเช่นกันนะครับทีนี้ grip strength ในผู้ชายกับผู้หญิงแน่นอนว่ามันก็ต้องไม่เท่ากันผู้ชายก็ต้องเยอะกว่าผู้หญิงเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับในผู้ชายโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะgrip strength ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 กิโลนะครับเราสามารถวัดได้มันมีเครื่องบีบเนี่ยเราก็จะไปวัดได้นะฮะถ้าผู้หญิงก็อยู่ที่ประมาณสัก 25-30 ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มากกว่านี้เยอะๆเนี่ยอันเนี้ยจะยิ่งดีละนะครับ grip strength เนี่ยมันมีรายละเอียดอื่นๆอีกซึ่งผมอยากจะเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับคือเวลาที่คนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยการสร้าง grip strength หรือการสร้างมวลกล้ามเนื้อมันยากขึ้นเหตุผลหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรามีการตอบสนองต่อการสร้างกล้ามเนื้อได้ลดลงนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งในคนสูงอายุเราเรียกมันว่า anabolic resistance นะครับภาวะ anabolic resistance เนี่ยจะทำให้มวลกล้ามเนื้อของเรามันไม่ค่อยจะเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าเราจะยกเวทเนี่ยเราจะลองสังเกตถ้าเราอายุ50เมื่อเทียบกับเราอายุ20เนี่ยหรือยกเวทเหมือนกันไอ้คนอายุ20เนี่ยกล้ามขึ้นเร็วกว่ามีความแข็งแรงขึ้นเร็วกว่าแต่คน50เนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับถามว่าไม่มีวิธีอะไรไหมที่ทำให้คนอายุ50เนี่ยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้นด้วยวิธีธรรมชาติมีครับมีนะฮะนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วมีเหมือนกันนะครับอันแรกนะฮะคือการที่เราเนี่ยหัดมันบ่อยๆนะครับต้องหัดบ่อยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอันที่2คือ fish oil นะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่เริ่มมีงานวิจัยออกมาเยอะมากขึ้นแล้วครับว่ามันสามารถจะช่วยลด anabolic resistance ได้นะครับโดยจะต้องกินอย่างน้อยก็2 กรัมต่อวันถ้าให้ดีก็คือประมาณสัก4 กรัมต่อวันแต่อย่างที่ผมเคยเล่าไปการกิน fish oil ขนาดสูงแบบนั้นบางคนอาจจะทำให้ไขมัน LDL คอเลสเตอรอลสูงขึ้นได้นะครับแล้วบางคนก็อาจจะมีภาวะใจสั่นหรือหัวใจเต้นผิดปกติได้ดังนั้นต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับถ้าท่านกินแล้วมันเป็นแบบนั้นก็อาจจะต้องลดหรือหยุดกินไปก่อนนะครับนี่คือ fish oil นะครับอย่างที่2ก็คือการไปเจอความร้อนหรือซาวน่าอันนี้ผมเคยเล่าไปคร่าวๆแล้วนะครับเพราะว่าซาวน่าเนี่ยมันจะกระตุ้น
สารตัวหนึ่งในร่างกายเราจะเรียกว่า heat shock protein นะครับไอ heat shock protein ตัวนี้นี่แหละมันจะออกมาเวลาที่ร่างกายเราโดนความร้อนนะครับพอโดนมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันสามารถไปกระตุ้นสารตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราสร้างไมโตคอนเดรียขึ้นมานะครับไมโตคอนเดรียตัวนี้มันจะเป็นขุมพลังงานของเซลล์เราเลยทำให้เซลล์เราเนี่ยมันสร้างพลังงานออกมาก็ทำให้แรงบีบข้อมือของเราเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับไอสารที่ไปกระตุ้นไอตัวไมโตคอนเดรียตัวเนี้ยมันก็จะมีชื่อว่า PGC1 alpha นะครับชื่อมันจะยาวมากเลยผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันก็คือชื่อ peroxisome นะครับ proliferator activator gamma receptor gamma cofactor 1 alpha คุณขนาดผมยังพูดแล้วงงเลยนะครับ peroxisome proliferator activator receptor gamma cofactor 1 alpha PGC1 alpha นั่นแหละยาวมากนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างไมโตคอนเดรียมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เรามีแรงมากขึ้นดังนั้นการใช้ซาวน่าเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วซาวน่าถามว่าเฮ้ยแล้วต้องอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับมีงานวิจัยว่าโดยเฉลี่ยถ้าใช้อุณหภูมิที่80องศาเซลเซียสเป็นเวลา20นาทีนะครับอย่างน้อย2ครั้งขึ้นไปต่อสัปดาห์แต่ให้ดีเนี่ยคือ 4-7 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าน้อยที่สุดก็คือ2ครั้งเพราะถ้าน้อยไปกว่านั้นคือครั้งเดียวต่ออาทิตย์เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับก็คงจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าอุณหภูมิไม่ถึงเนี่ยทำยังไงอุณหภูมิสูงกว่านั้นได้ไหมนะครับแล้วต้องอุณหภูมิ80องศาเท่านั้นเหรอนะครับหลักการอยู่ตรงนี้ครับหลักการคือต้องได้ความร้อนที่เพียงพอต่อการที่หัวใจของเราจะเต้นเร็วขึ้นแล้วจะต้องนานเพียงพอครับถ้าเราเข้าไปปุ๊บหัวใจมันเต้นเร็วขึ้นใช้ได้แล้วนะครับนานเพียงพอก็ถือว่าใช้ได้ในตอนแรกแน่นอนว่าต้องอย่าฝืนครับถ้าเราฝืนเข้าไปแล้วมันร้อนไม่ไหวเลยเรามีโรคประจำตัวมีความดันโลหิตสูงเรากินยาขับปัสสาวะต่างๆอยู่ก็อาจจะเป็นอันตรายก็ได้ดังนั้นก่อนจะใช้ซาวน่าพวกนี้จะต้องปรึกษาแพทย์อยู่ถ้าเรามีโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะโรคหัวใจโรคความดันแล้วก็โรคสมองหรือใครก็ตามที่รับประทานยาขับปัสสาวะอยู่ก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะใช้นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ซาวน่าที่ท่านใช้ได้นะอะไรก็ได้แต่ก็แล้วแต่ที่มันร้อนเนี่ยบางคนมีตู้อบอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้บางคนใช้น้ำร้อนก็ได้บางคนใช้สตรีมก็ใช้ได้เหมือนกันตราบใดก็แล้วแต่ที่มันร้อนเพียงพอแล้วก็นานเพียงพอนะครับ2 อย่างนี้อันที่3ที่อยากจะให้ฝึกก็คือเรื่องของการทำ grip strength หรือความแข็งแรงของมือแล้วฝึกไงล่ะง่ายที่สุดถ้าเรามีลูกบอลนะครับลูกเทนนิสอะไรก็ได้เอามาแล้วบีบเลยครับบีบด้วยแรงเต็มที่บีบค้างไว้10 วิแล้วค่อยปล่อยทำอย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับถ้าเป็นไปได้ทำวันละ50-100 ครั้งอันนี้จะได้ผลเร็วที่สุดนะครับหรือใครมีตัวที่เราเรียกว่า stress ball นะครับเราก็เอามาบีบก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครสามารถไปยิมได้เนี่ยวิธีการฝึกเนี่ยมันมีหลายอย่างถ้าเกิดว่าคนไหนที่โหนบาร์ไหวนะครับการโหนไว้นิ่งๆเฉยๆเนี่ยมันก็เป็นการฝึก grip strength ละนะครับถ้าเกิดว่าโหนไม่ไหวแต่ว่าอยากจะทำไปหาดัมเบลมาอันหนึ่งครับดัมเบลเนี่ยแทนที่เราจะถือแบบนี้แล้วยกขึ้นยกลงไม่ครับสมมุติว่ากระติกน้ำของผมคือดัมเบลนะแทนที่เราจะถืออย่างเงี้ยเราไม่ถือเราจะถือบนหัวมันอย่างนี้ครับนี่เราบีบมันไว้แล้วยกขึ้นยกลงอย่างนี้นะฮะถ้าเราทำแล้วมันง่ายเกินแล้วก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันทำให้ตรงเนี้ยแรงบีบของมือของเรามันเยอะขึ้นได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีในการฝึกอย่างหนึ่งหรืออีกบางคนอาจจะใช้เป็นถ้าเคยเห็นเพลทที่เขาใช้ใส่ไว้กับบาร์เบลไหมครับเพลทกลมๆใหญ่ๆนั่นนะเหมือนเหรียญน่ะเราจับอันนึงแล้วเราโยนพลิกให้มันพลิกแล้วเราจับอีกทีนึงอันเนี้ยจะแอดวานซ์ขึ้นมาแล้วก็ยากขึ้นมาหน่อยหรืออีกแบบหนึ่งถ้าเป็นไปได้ให้เราถือดัมเบล2 ข้างหนักที่สุดเท่าที่เราจะถือได้แล้วเดินถืออย่างนั้นเฉยๆเลยถือไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรถือไว้ข้างตัวแล้วเดินไปเรื่อยๆอันนี้เราเรียกว่าท่า farmer's walk นะครับมันก็เป็นการฝึก grip strength ให้เราได้เหมือนกันนะฮะโอเค grip strength เนี่ยมันฝึกได้ง่ายที่สุดนะครับถ้าเราไปยิมไม่ได้เราก็บีบลูกเทนนิสบีบอะไรอยู่ที่บ้านเฉยๆก็ได้นะครับต่อมาอันที่2 walk speed การเดินด้วยความเร็วนะครับการเดินด้วยความเร็วเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องเหมือนกันกับการที่จะมีอายุยืนยาวเพราะว่ามันแสดงถึงอะไรหลายๆอย่างแรกนะครับถ้าเราเดินช้าเนี่ยก็แปลว่าระบบหัวใจหลอดเลือดของเรามันไม่แข็งแรงร่างกายเราจึงเลือกการเดินที่มันช้าลงเพื่อที่จะสงวนพลังงานไว้ทำอย่างอื่นนะครับแต่ถ้าเราเดินเร็วมันแปลว่าโอเคหัวใจหลอดเลือดเรามันแข็งแรงดีเราสามารถเดินได้อันที่2คือ
มันแสดงถึงความสามารถในการทรงตัวของเรานะครับการเดินนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราจะสังเกตว่าเวลาเด็กทารกกว่าจะเดินได้ใช้เวลาเป็นปีเลยกว่าจะเดินได้แล้วกว่าจะเดินได้คล่องก็อาจจะนานกว่านั้นอีกนะครับการเดินเนี่ยมันต้องใช้ความมุมานะหลายๆอย่างนะครับคือจะต้องมีความสมดุลของร่างกายนะครับสายตาท่าทางความรู้สึกของข้อต่อความรู้สึกของผิวหนังที่เหยียบตรงบริเวณต่างๆจะต้องมีความสัมพันธ์กันและตรงเนี้ยมันจะเสียไปในคนที่อายุเยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันดีขึ้นเราเดินได้เร็วขึ้นนะครับคือระบบข้อต่อกระดูกกล้ามเนื้อของเราทุกอย่างมันมีความสัมพันธ์กันที่อย่างแน่นแฟ้นระบบประสาทเราสั่งการให้มันทำงานร่วมกันได้รวมทั้งระบบหัวใจหลอดเลือดเรามันก็สามารถที่จะรองรับการเดินที่เร็วได้อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งซึ่งจะทำให้เราอายุยืนขึ้นได้เหมือนกันนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วการเดินเนี่ยมันต้องเร็วแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเร็วนะครับคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าใครก็ตามสามารถเดินได้4กิโลเมตรใน1ชั่วโมงเนี่ยถือว่าโอเคละนะถือว่าโอเคในที่นี้คือโอเคธรรมดานะแต่ถ้าท่านทำได้มากกว่านั้นอันนี้ถือว่ายิ่งดีใหญ่เลยนะครับถือว่ายิ่งดียิ่งเร็วยิ่งดีนะครับถ้าทำได้แล้วการเดินเนี่ยมันไม่ได้ฝึกกันยากเลยนะครับถ้าท่านยังเดินไหวอยู่เดินให้เร็วที่สุดเท่าที่เราเป็นไปได้ครับเดินให้เร็วที่สุดเท่าที่เราเป็นไปได้นะมันก็จะเป็นการฝึกการเดินเร็วไปด้วยนะอันนี้มีงานวิจัยออกมายืนยันหลายอันแล้วเหมือนกันว่า walk speed เนี่ยหรือความเร็วในการเดินมันช่วยทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับมาอันที่ยากที่สุดละอันเนี้ยจะยากที่สุดละคือเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพร่างกายในการดึงเอาออกซิเจนมาใช้หรือเพิ่มค่า VO2 max นั่นเองนะครับ VO2 max เนี่ยมันจะเปรียบเทียบได้ยังไงผมจะให้คำเปรียบเทียบอย่างนี้ครับสมมุติคุณมีฝาแฝดอยู่คู่หนึ่งนะครับฝาแฝดคู่นี้ไข่ใบเดียวกันหน้าตาเหมือนกันหมดทุกอย่างในร่างกายเหมือนกันหมดถ้าคุณเอาคนหนึ่งเนี่ยนั่งเล่นเกมทั้งวันนะครับแล้วคนที่2ให้ไปฝึกวิ่งมาราธอนฝึกทุกวันผ่านไปเวลา1เดือนเราให้2คนนี้ไปวิ่งนะครับเราจะสังเกตว่าไอ้คนที่หัดวิ่งมาราธอนมาทั้งเดือนเนี่ยมันจะวิ่งได้แต่ไอ้คนที่มันอยู่ในห้องอย่างเดียวมันวิ่งแล้วก็เหนื่อยนะครับทั้งที่2คนนี้เนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดนะร่างกายปอดหัวใจกล้ามเนื้อทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ไอ้คนที่ฝึกวิ่งทุกวันเนี่ยเขาจะสามารถดึงเอาออกซิเจนมาใช้ได้ดีกว่าคือเขามี VO2 max ที่สูงกว่านั่นเองนะครับในการที่เรามี VO2 max สูงแบบนี้เราเจอว่าเราสามารถทำให้อายุยืนยาวขึ้นได้ครับแล้วมันมีสถิติที่น่าสนใจ VO2 max เนี่ยเปลี่ยนแปลงตามช่วงอายุนะครับเปลี่ยนแปลงตามช่วงอายุถ้าเราไปดูในช่วงอายุของเรานะครับแล้วเราเกิดอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์การที่เราเพิ่ม VO2 max จากต่ำกว่าเกณฑ์มาให้มันอยู่ในเกณฑ์อายุเราจะยืนยาวขึ้นประมาณสัก2ปีแต่ถ้าเราขยับจากอยู่ในเกณฑ์ไปอยู่ขั้นสูงของเกณฑ์ของเรานะครับเราจะเพิ่มได้3ปีแต่คุณรู้อะไรไหมครับว่าทุกหน่วยของ VO2 max ที่มันเพิ่มขึ้นทุกหน่วยนะครับเพิ่มขึ้น1หน่วยอายุของเราเพิ่มขึ้นประมาณสัก45วันครับแล้วที่สำคัญมันไม่มีเพดานหมายความว่าคุณเพิ่มมันไปได้เรื่อยๆครับคุณเพิ่มมันไปได้เรื่อยๆเลยด้วยอันนี้เป็นอะไรที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ไปเจออุบัติเหตุตกรถตกอะไรอย่างงี้ซะก่อนนะคุณอยู่ไปได้ระยะขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณสามารถทำให้ค่า VO2 max ของคุณมันสูงขึ้นได้ทีนี้แล้ว VO2 max เราฝึกยังไงล่ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินการฝึกโซน2นะครับโซน2คืออะไรก็คือการวิ่งหรือการทำกิจกรรมที่เป็นแอโรบิกนะครับเต้นวิ่งเดินเร็วว่ายน้ำหรืออะไรก็ได้ที่ในขณะที่เราออกกำลังกายอยู่เนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยจนเกินไปมันยังสามารถพูดคุยกับคนข้างๆได้นะครับแต่เราพบว่าการออกกำลังกายแบบนี้มันจะมีคนสักประมาณ 40% ซึ่งไม่สามารถเพิ่ม VO2 max ได้ครับโอเคตอนแรกทุกคนออกกำลังกายไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันดีหมดมันเพิ่ม VO2 max ได้หมดทุกคนแต่ถึงช่วงหนึ่งมันจะตันละมันจะเพิ่มไม่ได้เพิ่มไปกว่านั้นละนะครับไอคนที่ทำโซน2ก็เหมือนกันทำอย่างดิบดีนะครับ5วันต่อสัปดาห์ทำมาเป็นปีแล้วมันตันอยู่ที่เดียวมันมากไปกว่านั้นไม่ได้นะครับแล้วเรารู้ได้ไงมันตันก็เพราะว่าเราวิ่งเร็วกว่าเดิมไม่ไหวมันเหนื่อยกว่าเดิมมันเหนื่อยง่ายกว่าเดิมหรือเราไปวัดค่า VO2 max แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะเพิ่มเลยนะครับขอบอกวิธีในการวัด VO2 max นิดนึงว่ามันทำยังไงนะครับมันมีหลายวิธีแต่วิธีที่ดีที่สุดแน่นอนว่าจะต้องไปทำในโรงพยาบาลใน lab
ของเวชศาสตร์การกีฬานะครับเขามีการวัดลมหายใจดูค่าพวกนี้ต่างๆแล้วก็คำนวณมาเป็น VO2 max ของเราให้นะครับก็ต้องไปออกกำลังกายแล้วก็วัดจากเครื่องเอาอันนั้นคือดีที่สุดนะครับแต่รองลงมาบางคนก็อาจจะไปใช้สมาร์ทวอชอย่าง Apple Watch ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็วัด VO2 max ได้แต่ถามว่ามันแม่นแค่ไหนแน่นอนว่ามันแม่นสู้การวัดแบบโดยเครื่องไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่กลไกการวัดของ Apple Watch เนี่ยเขาจะใช้หลายๆอย่างเช่นการเต้นอัตราการเต้นของหัวใจในขณะที่เราเดินแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจในขณะที่เราพักมาคำนวณนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับถามว่ามันมีวิธีแม่นกว่านั้นไหมมีครับมันคือการที่เราจะต้องวิ่งเป็นเวลา12นาทีแล้วดูว่าเราไปได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะวัดวิธีนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่เราต้องมีคือนาฬิกาที่มันสามารถวัดระยะทางวิ่งได้นะครับแล้วก็ต้องมีระดับพื้นเรียบวิ่งให้ได้12นาทีคือ12นาทีคุณจะวิ่งยังไงก็ได้ให้มันครบ12นาทีนะครับเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้12นาทีติดต่อกันโดยที่คุณไม่พักนะครับแล้วพอคุณได้ระยะทางแล้วเนี่ยคุณสามารถเข้า Google ไปแล้วก็เอาระยะทางตรงนี้ไปใส่มันก็จะคำนวณค่า VO2 max ของคุณออกมาให้ได้ครับอันนี้คือดีที่สุดนะแต่แน่นอนมันมีหลากหลายวิธีแต่วิธีนี้แม่นที่สุดถ้าไม่นับการไปวัดในห้องแลบนะครับทีนี้พอเรารู้ว่าไอ้ VO2 max มันวัดยังไงแล้วมันดียังไงแล้วเมื่อกี้เรารู้ว่าโซน2เนี่ยการวิ่งแบบโซน2มันไม่เพิ่ม VO2 max ในประมาณสัก40คนหรือบางคนเพิ่มแล้วมันก็ตันทำยังไงให้มันทะลุตรงนั้นและมันสูงขึ้นได้อันนี้แหละครับที่ต้องทำ HIIT exercise HIIT exercise คือ high intensity interval training นะครับคือเราต้องออกกำลังกายจนกระทั่งหัวใจของเราเนี่ยเต้นอย่างน้อยก็ประมาณ 75-80% ของการเต้นหัวใจที่เร็วที่สุดนะครับตัวเนี้ยต้องทำให้มันได้แบบนั้นเลยแล้วก็ติดต่อกันนะฮะเป็นช่วงๆ HIIT exercise เนี่ยถ้าใครไม่เคยรู้จักว่ามันคืออะไรนะครับเอาง่ายๆก็ได้ยกตัวอย่างเช่นคุณวิ่งเต็มที่เลยเท่าที่คุณจะทำไหวประมาณ30วินาทีแล้วหลังจากนั้นก็เดินไม่ให้หยุดนะครับให้เดิน3นาทีหรือ2นาทีก็ได้แล้วหลังจากนั้นก็เร่งขึ้นไปให้เร็วที่สุดอีก30วินาทีแล้วก็ชะลอลงมา3นาทีอย่างนี้ทำสลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ5รอบนะครับนี่คือการออกกำลังกายแบบ HIIT exercise นะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะแล้วทีนี้การทำ HIIT exercise เนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มค่า VO2 max ให้เราได้นะครับแต่แน่นอนว่าบางคนอาจจะไปเคยได้ยิน HIIT แบบอื่นเช่นถ้าแบบโหดสลัดรัสเซียเลยที่นักกีฬาโอลิมปิกเขาใช้กันมันจะมีอันนึงเรียกว่า Norwegian 4x4 นะครับคือเราออกกำลังกายแบบเต็มที่เต็มแรงนะครับ4นาทีเลย4นาทีนี่คือสุดยอดมากแล้วเราก็พักแค่1นาทีเองนะ1นาที2นาทีแล้วก็ทำอย่างเงี้ย4รอบนะครับมันจะเป็นการเพิ่ม VO2 max ที่เร็วที่สุดได้นะครับคือ Norwegian 4x4 นะครับอันนี้คือนักกีฬาใช้กันนะแต่ถ้าเราแบบไม่ขนาดนั้นเราก็ทำHIITธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับถามว่าไอ้การทำHIITเนี่ยมันไปทำอะไรกับร่างกายเราถึงทำให้เรามีสมรรถภาพทางด้านร่างกายที่สูงขึ้นนะครับการทำHIIT exerciseเนี่ยมันจะไปทำให้ร่างกายเราใช้ออกซิเจนไปจนหมดแล้วจนเร็วที่สุดแล้วพอมันใช้ออกซิเจนในการสร้างพลังงานเนี่ยเร็วมากๆแล้วเนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันจะเกิดการสังเคราะห์พลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนหรือที่เราเรียกว่า anaerobic respiration แล้วสิ่งที่มันจะเกิดตามมาก็คือมีหลั่งสารแลคเตตขึ้นมาบางคนอาจจะบอกว่าเวลาที่วิ่งมากๆแล้วมันเมื่อยแล้วมันปวดกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นเพราะว่าสารแลคเตตออกมาแล้วคุณคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดว่าแลคเตตเนี่ยมันเป็นสารที่แบบไร้สาระไม่มีประโยชน์แต่คุณรู้อะไรไหมครับนี่แหละครับคีย์ที่เป็นสุดยอดประโยชน์เลยตอนนี้การทำHIIT exercise เนี่ยมันเป็นการดึงสมรรถภาพของร่างกายให้ถึงที่สุดจนกระทั่งร่างกายสามารถสร้างแลคเตตได้แล้วแลคเตตตัวนี้เนี่ยมันสามารถไปเปลี่ยนเป็นพลังงานในกล้ามเนื้อในที่ต่างๆได้ครับอันที่2มันสามารถไปกระตุ้นเมื่อตะกี้สารยาวๆเมื่อตะกี้ PGC 1 alpha ทำให้ร่างกายสร้างไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นมาสร้างพลังงานเพิ่มขึ้นได้อีกครับที่สำคัญมันไปที่สมองครับไปที่สมองทำอะไรมันไปกระตุ้นสารตัวหนึ่งให้เกิดการสร้างขึ้นมาคือ BDNF Brain Derived Neurotrophic Factor ไอ้ตัวนี้แหละครับ BDNF นี่แหละที่มันจะช่วยในการสร้างระบบประสาทของเรานะครับโดยเฉพาะบริเวณหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าฮิปโปแคมปัส
บริเวณนี้เนี่ยพบว่าคนไหนที่ทำฮิตเป็นประจำแล้ว VO2 max สูงๆนะครับไอ้ฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันจะหนาตัวขึ้นมันจะมีเซลล์เพิ่มขึ้นฮิปโปแคมปัสเนี่ยมีความสำคัญในการสร้างความจำเป็นไงครับคุณแล้วไหมครับว่าออกกำลังกายมันเกี่ยวอะไรกับการสร้างความจำทำให้ความจำไม่เสื่อมนี่แหละครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเสียที่ไหนก่อนเสียที่ฮิปโปแคมปัสครับฮิปโปแคมปัสในคนอัลไซเมอร์มันจะเสื่อมไปก่อนเลยดังนั้นถ้าเกิดคุณออกกำลังกายจนกระทั่งร่างกายเนี่ยล้าเต็มที่แล้วมีการสร้างแลคเตตขึ้นมานะมันไปกระตุ้นสาร BDNF ตัวนี้ทำให้สมองของเราเนี่ยสร้างเซลล์ประสาททั่วสมองขึ้นมาได้ไม่ใช่แค่ฮิปโปแคมปัสนะครับแต่ทั้งสมองเลยทำให้วงนี้มันดีแล้วมันก็มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า neuroplasticity neuroplasticity หมายความว่าถ้าเรามีการบาดเจ็บของเซลล์ในสมองอะไรสักอย่างเนี่ยสมองเรามันทนได้มากกว่าปกติแล้วมันก็สามารถซ่อมแซมหรือทำงานทดแทนเซลล์ที่มันเสียไปของสมองได้ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีการออกกำลังกายแบบฮิตจนกระทั่งเกิดแลคเตตเข้าไปในสมองกระตุ้นสาร BDNF ทำให้เกิดเส้นประสาทหรือตัวเซลล์ประสาทในสมองมันดีมากขึ้นครับนี่สุดยอดขนาดนี้เลยนะฮะแล้วนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับมันยังไม่จบครับมันยังสามารถไปกระตุ้นสารที่เรียกว่านอร์เอพิเนฟรินแล้วก็ซีโรโทนินได้ไอ้2ตัวนี้ทำอะไรในสมองนอร์เอพิเนฟรินเนี่ยถ้าเรามีมันจะทำให้เรามีสมาธิครับมีสมาธิซีโรโทนินผมเคยเล่าไปแล้วครับซีโรโทนินทำอะไรในสมองมันทำให้เรามีความสุขครับคนไหนที่เป็นซึมเศร้าแน่นอนมันช่วยนะครับเขาถึงมียาตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า SSRI ครับSelective Serotonin Reuptake Inhibitor คือป้องกันไม่ให้ร่างกายทำลายซีโรโทนินคือเอาให้มันมีซีโรโทนินเพิ่มขึ้นการออกกำลังกายเนี่ยก็ทำให้มีการเพิ่มแลคเตตถ้าเราออกจนกระทั่งเกิดแลคเตตในร่างกายนะมันไปกระตุ้นทำให้ร่างกายในสมองเราเนี่ยสร้างซีโรโทนินเพิ่มขึ้นอันเนี้ยเราจะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยนอกเหนือจากการออกกำลังกายทำให้โรคหัวใจหลอดเลือดของเราดีขึ้นทำให้ร่างกายเราใช้ออกซิเจนได้ดีขึ้นแต่ถ้าออกกำลังกายถึงขั้นเนี่ยมันสามารถทำให้สมองของเราเนี่ยชะลอการเสื่อมลดความซึมเศร้ามีสมาธิมีความจำที่ดีขึ้นได้ทั้งหมดเลยครับได้ทั้งหมดเลยดังนั้นนี่คือวิธีในการฝึกนะฮะการออกกำลังกายแบบ HIIT Exercise ทำอย่างน้อย2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับจะช่วยได้มากเลยนะครับแล้วเทคนิคเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากคุณออกกำลังกายเสร็จถ้าคุณมีโอกาสได้ใช้ซาวน่าอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะมันจะยิ่งทำให้ VO2 max ของคุณดีขึ้นกว่าการออกกำลังกายเฉยๆถามว่าทำไมการใช้ซาวน่าหรือการที่ร่างกายโดนความร้อนเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเป็นการเรียนแบบการออกกำลังกายเรียนแบบยังไงข้อแรกอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นข้อที่2หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะครับ2อย่างนี้เป็นหลักเลยนะฮะซึ่ง2อย่างนี้จะเกิดขึ้นจากการออกกำลังกายแต่การที่คุณไปเจอซาวน่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณออกกำลังกายเสร็จแล้วคุณเข้าซาวน่าเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณได้ออกกำลังกายต่อเนื่องครับแต่เป็นการออกกำลังกายที่คุณไม่ต้องเหนื่อยแล้วคุณนั่งอยู่เฉยๆเท่านั้นเองนะฮะมันก็จะทำให้สมรรถภาพทางร่างกายของคุณเนี่ยสูงขึ้นนะครับ VO2 max คุณสูงขึ้นแล้วมันยังเพิ่มกล้ามเนื้ออย่างที่เมื่อกี้ผมบอกตอน grip strength จำได้ไหมฮะเพิ่มขึ้นด้วยอีกต่างหากนะครับแล้วถ้าเกิดคุณไปร่วมกับการที่คุณทาน fish oil เข้าไปได้อย่างน้อย2กรัมต่อวันหรือถ้าให้มากไปกว่านั้นคือ4กรัมต่อวันคุณอาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณอย่างไรก็ตามคุณจำเป็นจะต้องทานโปรตีนให้มันเพียงพอด้วยนะครับเพราะว่าถ้าทานโปรตีนไม่เพียงพอแน่นอนว่ากล้ามเนื้อมันต้องใช้โปรตีนนะถ้ามันมีโปรตีนไม่พอให้มันใช้มันก็สร้างไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นตรงนี้นี่แหละที่เราจำเป็นจะต้องเอาโปรตีนให้ถึงเหมือนกันนะครับถึงเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณสัก1กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะฮะที่เราจะต้องทานนะอาจจะเป็นทานจากพวกไก่พวกเนื้อพวกอะไรก็ได้หรือถ้าคิดว่าเราทานเสริมถ้าเราทานไม่พอก็อาจจะต้องทานเสริมจากตัวเวย์โปรตีนหรือโปรตีนจากพืชอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเราต้องทานเสริมเข้าไปนะฮะมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมการออกกำลังกายเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับการที่กระดูกมันแข็งแรงขึ้นด้วยบางคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องออกกำลังกายยังไงกระดูกถึงจะแข็งแรงการออกกำลังกายเนี่ยถ้ามีแรงกระแทกหรือมีแรงกระทำต่อกระดูกเนี่ยกระดูกมันจะต้องมีการสร้างให้มันหนาขึ้นและแข็งแรงขึ้น
หนึ่งในนั้นก็คือพวกการวิ่งต่างๆแต่คุณรู้เลยไหมครับว่าแล้วทำไมยกเวทแล้วกระดูกมันหนาขึ้นได้เพราะว่าการยกเวทหรือการเล่นกล้ามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีแรงดึงของกล้ามเนื้อกระทำอยู่บนกระดูกนะครับแล้วกระดูกเวลามันโดนแรงเนี่ยกระชากออกจากกันกระดูกมันยอมไม่ได้นะฮะมันต้องมีการสร้างเสริมตัวมันให้แข็งแรงขึ้นเพื่อให้ทนต่อแรงกระชากของกล้ามเนื้อของเราให้ได้ดังนั้นการยกเวทจึงเป็นการเสริมสร้างมวลกระดูกด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่แหละวันนี้แหละผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับลองฝึกตามที่แนะนำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ grip strength การเดินเร็วแล้วก็การฝึก VO2 max ซึ่ง3อย่างนี้แน่นอนว่าไอ้ grip strength เนี่ยมันง่ายสุดมันทำตรงไหนก็ได้ที่บ้านก็ได้ความเดินเร็วเนี่ยฝึกได้ง่ายถ้าเรามีเวลาเดินนะครับแล้วก็สุดท้าย VO2 max เนี่ยอาจจะยากสุดหน่อยเพราะมันต้องอาศัยวินัยในการฝึกนะฮะแต่มีทางลัดอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะบอกมากเลยทางลัดอันนี้เนี่ยคือทางลัดที่เรียกว่า VILPA นะครับ VILPA นะครับ Vigorously Intense Lifestyle Physical Activity มันคืออะไรฟังแล้วงงชื่อมันประหลาดมันคือการออกกำลังกายเพียงแค่ 3-4 นาทีต่อวันเท่านั้นเองแต่มันได้ผลดีมากทำยังไงอันนี้เราจะเรียกว่า exercise snack นะครับเหมือนเวลาคุณเคยสังเกตไหมวันๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรนะคุณกินขนมขบเคี้ยวมันกินนิดเดียวเองแต่ทำไมมันอ้วนกินนิดเดียวเองทำไมมันอ้วนมันมีพลังงานเยอะเราก็ไม่ได้กินแบบเยอะขนาดเท่าข้าวเรากินเข้าไปชิ้นเนี่ยถ้ามันอ้วนจังเลยนะครับในทางตรงกันข้ามมันก็มีวิธีการ exercise แบบหนึ่งเหมือนกันที่มันจะทำให้คุณได้พลังกล้ามเนื้อได้ VO2 max ได้ทุกอย่างในเวลาอันสั้นมากนะครับนั่นคือการทำการออกกำลังกายที่เหนื่อยที่สุด1 นาทีต่อครั้ง 1-2 นาทีแค่นั้นพอนะครับเช่นคุณอาจจะทำเบอร์ปี้นะครับ1 นาทีติดต่อกันหรือ2 นาทีต่อกันถ้าคุณทำไหวหรือถ้าเกิดคุณทำเบอร์ปี้แบบวิดพื้นไม่ได้คุณก็ลองทำสควอตนะครับสควอตแทนที่จะสควอตธรรมดาคุณสควอตแล้วกระโดดขึ้นไปด้วยนะครับสควอตแล้วกระโดดสควอตแล้วกระโดดนะครับหรือทำอะไรก็ได้นะครับหรือวิ่งอยู่กับที่แบบให้มันมีความเร็วเต็มที่นะครับวิ่งไฮนีอย่างเงี้ยเร็วๆเต็มที่เป็นเวลา 1-2 นาทีแค่นั้นแล้วก็จบเลยครับจบเลยแล้วคุณทำอย่างเงี้ย3 ครั้งต่อวันแค่นั้นเองนะครับก็แปลว่าคุณออกกำลังกายแค่3 นาทีต่อวันเท่านั้นเองใครจะไม่มีเวลา3 นาทีมันเป็นไปได้ครับทุกคนต้องมีเวลา3 นาทีแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำมากกว่านั้นเช่นแบบ4 นาที6 นาทีได้เลยครับยิ่งดีใหญ่เลยยิ่งได้ผลมากกว่าเดิมอีกต่างหากแต่เนี้ยมันเป็นการบอกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องออกกำลังกายยาวๆติดต่อกันอีกต่อไปแล้วเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่มันมีผลประโยชน์ต่อร่างกายแต่ให้คุณเริ่มอะไรสักอย่างเริ่มจากง่ายๆเริ่มจากทันทำอย่างเงี้ย exercise snack เนี่ยแล้วพอคุณเก่งขึ้นเริ่มรู้สึกว่ามีวินัยมากขึ้นคุณอยากจะทำฮิตของจริงคุณอยากจะไปออกกำลังกายจริงๆตอนนั้นแหละครับไปเริ่มนะครับไปเริ่มตอนนั้นนะการออกกำลังกายให้เลือกการออกกำลังกายที่เรารู้สึกว่ามันไม่เบื่อแล้วเราจะทำมันได้ต่อเนื่องไประยะยาวนะครับเพราะว่าคีย์เวิร์ดของการออกกำลังกายคือความสม่ำเสมอเลือกอะไรที่ไม่น่าเบื่อและสามารถทำได้ส่วนตัวผมเองผมก็เลยเปลี่ยนการออกกำลังกายไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ยึดติดกับแบบใดแบบหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้เราเบื่อแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่เข้ามาฟังนะครับอย่าลืมนะครับการฝึก grip strength ฝึกเดินเร็วฝึกการเพิ่มการใช้ออกซิเจนของร่างกายนะฮะมันจะสามารถช่วยทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวปราศจากโรคภัยรวมทั้งมันก็จะสามารถช่วยในการเสริมสร้างความทรงจำของเราแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ทำให้เราสมองเนี่ยดีไม่มีปัญหาทางด้านการซึมเศร้ามีสมาธิที่ดีด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ